สวัสดีค่ะ อันนี้ดอกแพงพวยของที่บ้านนะคะ เมื่อก่อนเคยปลูกไว้ แล้วเมล็ดเขาร่วง เขาก็จะขึ้นของเขาเอง อันนี้อยู่ติดริมถนนเลย ทนแล้งมากๆ อาทิตย์หนึ่งรดน้ำทีเขาก็อยู่ได้ค่ะ เป็นดอกไม้ที่น่าปลูกมากๆเลย วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะเลยถ่ายบรรยากาศของต้นแพงพวยให้ดู มันสวยดีนะคะ เป็นดอกไม้ที่ออกดอกทั้งปีเลยนะคะ สวยมากเลย ชอบมากเลย เพราะว่าเขาออกดอก ยิ่งดอกสีขาว เหมือนดอกมะลิมากเลยค่ะ สวยจริงๆ